ที่ชายสุราษฎร์ธานีที่นี่ชายสุราษฎร์ธานีทางผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่ชายสุราษฎร์ธานีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนเลยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่445เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่านคือสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please heads out of platform number 1 in the local train number 445 from Chumpon to Hat Yai. Departure from Surat Thani at 9:46 a.m. Passenger traveling by the train please remain at platform number 1. Thank you. ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารโปรดใช้บันไดหรือข้อต่อเป็นที่โดยสารและอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนพลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะด้วยความห่วงใยจากการรถไฟแห่งประเทศไทยขอบคุณค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่445เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่1ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีเขาวัวควายเป็นสถานีถัดไปและป้ายอยู่รถตลอดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางในหวังเป็นนิวาสในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ